ไม่แยกไม่เก็บส่งเสริมวินัยการจัดการขยะที่ยั่งยืนเทศบาลเมืองชมายเดินหน้าตามนโยบายจังหวัดนครศรีธรรมราชในการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการจัดการมูลฝอยชุมชนโดยขอให้วันที่ 1 สิงหาคม 2569 นี้ทุกครัวเรือนของเทศบาลเมืองชมายร่วมกันคัดแยกขยะครบวงจรโดยแนวทางปฏิบัติสำหรับทุกครัวเรือนโดยให้คัดแยกขยะตามประเภทสำหรับขยะเปียกให้แยกออกมาแล้วนำลงถังขยะเปียกเพื่อนำทำปุ๋ยหมักขยะทั่วไปเช่นกล่องโฟมถุงพลาสติกให้นำใส่ถุงแล้วทิ้งลงถังรอเทศบาลไปจัดเก็บเพื่อส่งฝังกลบขยะรีไซเคิลอาทิขวดพลาสติกขวดแก้วลังกระดาษกระป๋องอลูมิเนียมแยกเก็บเพื่อนำส่งร้านขายของเก่าขยะอันตรายจำพวกถ่านไฟฉายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขวดสเปรย์เก็บแยกใส่ถุงนำส่งเทศบาลเพียงทุกครัวเรือนร่วมมือกันคัดแยกขยะอย่างจริงจังเมืองชมายจะกลายเป็นเมืองสะอาดน่าอยู่น่าอาศัยได้อย่างแน่นอน